ถ้าพูดถึงปัญหาที่เจอเวลาขับรถยนต์เนี่ยผมเนี่ยมักจะมีปัญหากับมอเตอร์ไซค์อยู่บ่อยครั้งครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับตักเลนกลางผมกำลังจะเลี้ยวไปเลนซ้ายก็คือเปิดไฟเลี้ยวต๊อกแต๊กแม่งมีมอเตอร์ไซค์จากไหนไม่รู้แทรกซ้ายมาผมก็เลยบีบแต่ปีนแม่งชูนิ้วกลางใส่ผมไอ้เหี้ยนี่แหละครับเสียงกลด่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับทั้งขับรถส้นตีนบ้างขับฝ่าไฟแดงบ้างปีนฟุตบาทบ้างไฟเลี้ยวไม่เปิดแทรกซ้ายแทรกขวาไม่รู้แม่งจะรีบไปไหนกูปิ้นใส่เป็นห่วงกูเฉยบอกกูระวังตัวไว้นะมึงเป็นห่วงพ่อกูด้วยพ่อมึงสบายดีเหรอเนี่ยทำไมวะทำไมมอเตอร์ไซค์แม่งต้องเกี่ยวกาดกันอย่างนี้วันนี้เรามีคำตอบครับไปหาคำตอบกันครับว่าทำไมมอเตอร์ไซค์ต้องขับรถด้วยส้นเท้าแบบนี้อะไรนะกรุงเทพรถมันก็ขับกันแบบนี้แหละอะไรผมอยู่ซอยนี้ไปด้วยกันมาบริษัทเอเลียนกัมปานีภูมิใจเสนอ Bad Traffic in BKK สเต็กไม่รู้มึงไม่เคยกิน BKK สเต็กหรออ๋อเหรอและเพื่อมาหาคำตอบให้กับทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ AIT ครับภาควิชาวิศวกรรมขนส่งนี่ครับเราก็ขับไปเรื่อยครับสาวไปน้ำนี่ดิแบงค์เล่านะเอาละครับคอนเทนต์ยังไม่ได้จะแดกเหล้ากันซะแล้วเดี๋ยวก่อนจานไอ้เหี้ยถ่ายกันก่อนโอ้โหทางเข้า AIT เหรอวะเนี่ยโอ้โหดูครับวิศวกรรมขนส่งทางลูกรังมาเชียวครับก็นี่ครับเราเข้ากันมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับอาจารย์โบนะครับอาจารย์แกก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชานี้นะครับคำถามแรกเลยครับอาจารย์ทำไมประเทศไทยมอเตอร์ไซค์มันเยอะขนาดนี้ครับคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเป็นยานพาหนะที่1สะดวกเข้าถึงง่ายนะคะราคาไม่แพงนะคะก็เลยเป็นที่นิยมประกอบกับบ้านเราระบบขนส่งสาธารณะหรือว่าทางเลือกอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีพอไม่มีระบบขนส่งสาธารณะทำให้คนเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกอื่นในการเดินทางเพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์มันก็เลยเด่นขึ้นมาเลยเพราะว่ามันสะดวกมากจะขี่ไปไหนก็ได้นะคะไม่ต้องมานั่งรอรถสาธารณะไม่ต้องมานั่งรอรถเมล์แต่ปัญหาที่เกิดตามมาก็คืออุบัติเหตุขออนุญาตเท้าความครับทุกคนมันต้องมีเกิดเรื่องไงจังหวะมันจะเข้าโบ๊ะบ้าเลยคุณก็จะไม่เข้าใจจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วในกรุงเทพเนี่ยเสียชีวิตเยอะกว่าต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยรถมันเยอะครับช่วงนี้เราเป็นอะไรกับมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ครับไอ้เหี้ยคลิปล่าสุดแม่งมีแต่มอเตอร์ไซค์ไรเดอร์รามคำแหง53นี่ครับคลิปนี้ด่ามอเตอร์ไซค์อีกแล้วครับเดี๋ยวจะหาว่าเราเกลียดมอเตอร์ไซค์เราเลยจะพาทุกคนไปดูกันครับว่าการขับขี่ในกรุงเทพเนี่ยแม่งอันตรายขนาดไหนครับแต่ด้วยความที่ถนนในกรุงเทพเนี่ยมันก็เหมือนสมรภูมิเถื่อนครับผมก็เลยต้องหาคนที่พร้อมที่จะลงไปถ่ายทอดเรื่องราวความดิบเถื่อนเพราะฉะนั้นมันต้องพี่คนนี้โลกเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับเถื่อนทราเวลแบดเบอร์ของเราเนี่ยก็ไม่เคยหมดสมรภูมิที่จะต้องไปถ่ายทอดเรื่องราวเลยซึ่งที่เราจะไปวันนี้เนี่ยโหดไม่แพ้สงครามไหนนั่นคือถนนในกรุงเทพนี่แหละครับผมโหดชิบหายเถื่อนทราเวลแบดทราฟิกเอพิโซดแบงคอกเถื่อนทราเวลแบดทราฟิกเงี้ยนี่เริ่มแล้วผมเพิ่งกลับมาจากเนเธอร์แลนด์แล้วที่นั่นคือมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เนี่ยแยกถนนกันเลยนะครับคือถนนเส้นเดียวกันแต่แยกเลนกันไปเลยคือมีเกาะกลางถนนคอยบล็อกเลยในขณะที่ของเราก็แทรกกันไปแทรกกันมาอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าเราชินกับสิ่งนี้แต่ประเทศอารยะเขาไม่ได้ยอมรับแบบนี้นะเนี่ยแล้วอีกอย่างที่แบบมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพทำกันเยอะมากคือไอ้พวกไฟเขียวไฟแดงที่สำหรับทางม้าลายให้คนข้ามถนนนะโอ้โหทุกครั้งที่ผมข้ามถนนเองนะแบบมันต้องดูอีกรอบจริงๆว่าเขาจะหยุดให้เราหรือเปล่าแบบมันไม่มีการันตีเลยว่ามอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะหยุดให้หรือเปล่าเอาละครับทุกคนในขณะที่เราจอดรถกันอยู่นะครับโอ้โหจังหวะเหมือนเซตมาครับนี่ครับคาตาครับออกรถไปดื้อๆทั้งที่ไฟแดงอยู่ครับโอ้โหแล้วเกือบไปบวกกับคันนั้นแล้วก็อีกอย่างที่แบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วเจอประจำนะก็คือเวลาไฟเขียวไฟแดงเนี่ยไอ้จังหวะนิดเดียวเสี้ยววินาทีที่ทางหนึ่งเขากำลังเปลี่ยนจากเขียวไปแดงแล้วอีกทางหนึ่งกำลังเปลี่ยนจากแดงไปเขียวเนี่ยมันจะมีช่องว่างสุญญากาศซึ่งยังไม่มีใครไปอะไรแล้ว
ไอ้พวกมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงแยกก็จะรีบบิดมึงไปตรงนั้นทั้งที่ยังไม่ใช่คิวของตัวเองนะครับเห็นทุกครั้งที่ติดอยู่ตรงสี่แยกแบบเราเองแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่เคยทำเลยเพราะมันโหโคตรอันตรายอ่ะจังหวะผิดไปเสี้ยวเดียวนี่ตายทันทีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมเจอบ่อยมากเวลาขับรถยนต์เองเนี่ยคือเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายอ่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ก็จะแซงมาทางซ้ายซึ่งมันเป็นจุดบลายสปอตคือเราจะมองทางขวาอยู่เสมอใช่ไหมครับเวลาเลี้ยวซ้ายแล้วไอ้ที่เขามุดไปทางซ้ายเราก็จะไม่เห็นตลอดแล้วแบบเกือบชนมอเตอร์ไซค์ที่มุดไปทางซ้ายอ่ะแล้วเราก็คิดหลายๆครั้งนะชนกันเขาก็ตายเองทำไมเขาไม่รักชีวิตกันบ้างวะให้ก็ระวังกันเอาเองดิถ้าตายก็ช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบรถเล็กอะอาจารย์ครับอาจารย์จะเดือดแบบพี่สิงห์เขาไม่ได้นะครับอาจารย์ต้องซอฟต์กว่านี้นิดนึงครับเวลาเราออกแบบถนนนะคะเราจะนึกถึงรถยนต์มากกว่าเอาง่ายๆเนี่ยอย่างทำสะพานข้ามแยกเนี้ยหรืออุโมงค์เนี้ยเราแทบจะไม่มีที่ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วเราก็ไปบอกว่าห้ามมอเตอร์ไซค์ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นจริงๆแล้วส่วนใหญ่อะประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็ไม่ค่อยใช้มอเตอร์ไซค์กันหรอกเพราะเขารู้ว่ามันไม่ปลอดภัยแต่จะให้ยกตัวอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วแต่มีมอเตอร์ไซค์ก็คือไต้หวันเพราะว่าไต้หวันเนี่ยก็เรียกว่าเมืองเขาก็แน่นเหมือนกันคล้ายๆกรุงเทพแต่เขาก็ยังอุตส่าห์เผื่อพื้นที่เอาไว้ให้มอเตอร์ไซค์จริงๆสมัยก่อนน่ะช่วงที่ผ่านมามีนโยบายว่าอยากจะให้มีเลนจักรยานเยอะๆแต่จริงๆอะถ้าอาจารย์มองดูนะเลนจักรยานกับเลนมอเตอร์ไซค์ถ้าทำเลนมอเตอร์ไซค์ควรจะใช้มากกว่าเพราะคนใช้จักรยานมันน้อยแต่คนใช้มอเตอร์ไซค์เยอะอย่างต่างจังหวัดนะคะหลายจังหวัดสมัยก่อนเราจะเน้นให้สร้างเลนจักรยานปรากฏว่าตอนนี้มอเตอร์ไซค์ใช้กันเต็มเลยก็คือจริงๆถ้าทำเป็นเลนมอเตอร์ไซค์อ่ะคนจะใช้เยอะกว่าแล้วก็จะลดอุบัติเหตุได้ด้วยมาอีกแล้วคึ้มมาเชียก็สไตล์เขาอะเนาะตรงนี้นะพี่สิงห์ครับหลังจากที่ไปฝ่าสมรภูมินี้มาแล้วพี่สิงห์มองมุมนี้ยังไงครับพี่เราเองขับทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์นะก็จะมีมุมมองจากทั้งสองทางแล้วก็เรารู้สึกว่ากฎบางข้อเนี่ยมันฝ่าฝืนกันซะจนกลายเป็นนอร์มไปแล้วว่ามันไม่มีกฎข้อนั้นอยู่ผมจะเจอมอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงตรงนั้นมาเพราะเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่ไฟแดงจริงมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราเกือบโดนชนไปหลายครั้งมากแล้วนะครับอุบัติเหตุทางท้องถนนของเราที่มาจากมอเตอร์ไซค์ก็อยู่อันดับต้นๆของโลกแล้วกฎระเบียบจริงๆพวกนี้ก็มีไว้เพื่อความปลอดภัยทั้งนั้นแต่ว่าพอทุกคนชินกันว่ามันไม่มีอยู่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่เป็นปกติครับนี่ครับเผื่อคุณไม่เชื่อกันผมถ่ายให้ดูเลยว่า1ไฟแดงเนี่ยจะฝ่ากันกี่คันนั่น1 2 3 4โอ้เดี๋ยวก่อนนะนับนิ้วไม่ทันแล้วครับทุกคนโอ้โหเสื้อเขียวทำอะไรแล้วนะนึกจะขับก็ขับเอาไปไหนจะไปไหนเอาไงโอ้นี่มาเป็นเซตเลยครับโอ้ไปด้วยกันไปได้ไกลครับนี่มันอะไรกันครับเนี่ยมั่วชิบหายเรื่องปกติไหมก็เห็นได้บ่อยพบเห็นได้บ่อยมากนะคะเรื่องของการฝ่าฝืนกฎจราจรเนี่ยคือผ่าไฟแดงเราเห็นประจำเลยคือถ้าไฟแดงแต่ว่ารถโล่งก็คือไหลตามกันมาไม่มีใครหยุดนะคะย้อนสอนเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องปกติขี่บนฟุตปาดก็แทบจะปกติเหมือนกันคือเรียกได้ว่าฝ่าฝืนกฎจราจรเยอะมากคือเขาไม่ค่อยเกรงกลัวตำรวจไม่ค่อยเกรงกลัวเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเท่าไหร่แล้วทำไมพฤติกรรมถึงเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายเรามันไม่ได้เข้มข้นเขารู้อยู่แล้วว่าผ่าไปไม่โดนตำรวจจับแน่นอนคนก็ทำพฤติกรรมอย่างนี้อยู่เรื่อยๆค่ะโอ้โหตั้งแต่พี่วรรณสิงห์มาไอ้เหี้ยงานกูแม่งกลายเป็นเรื่องจริงผ่านจอเลยเพลงยิ่งใหญ่ระทึกเร้าใจเหลือเกินกูขอมูดแบบงานปกติที่เราเคยทำบ้างได้ไหมเล่าเรื่องเครียดๆแต่แบบเพลงสบายๆอ่ะเนี่ยแท็กนี้ก็ได้เนี่ยอะไรโมเมนตัมสปาร์เกิลเนี่ยจัดมาต่อคืออย่างนี้ครับทุกคนทีมงานเราก็เลยสงสัยครับว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ฝ่าไฟแดงเนี่ยมันเป็นเพราะไฟแดงมันนานหรือเปล่าคือพอมันนานเนี่ยเป็นผมก็ไม่อยากรอไงนึกออกไหมร้อนก็ร้อนควันก็เยอะเหม็นก็เหม็นคราวนี้เราก็เลยไปที่นี่ครับไฟแดงแยกพระโขนงที่ขึ้นชื่อว่าไฟแดง7ชั่วโคตรตายแล้วเกิดใหม่แม่งยังแดงอยู่เลยมาดูกันครับว่าไฟเนี่ยมันกี่นาทีครับ1นาทีไปแล้วครับทุกคน2นาที3นาที3นาทีนี่จบแล้วนี่ไง6นาที7นาทีพี่เขายังรอได้นี่ไงเฮียไปไหนแล้ว13นาทีนานจัดถึงว่าพี่เขาไม่รอเป็นกูก็ไม่รอคือเพราะว่าตำรวจบ้านเราชอบควบคุมไฟแดงเองแล้วเขาจะเน้นแนวคิดที่ว่ากั้นไว้นานๆแล้วเวลาปล่อยทีปล่อยนานๆอันนี้แหละก็มีความสงสัยอยู่ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้คนผ่าไฟแดงหรือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้รถติดมากขึ้นหรือเปล่าถ้าทำทางด้านวิศวกรรมจราจรมันก็มีวิธีการคำนวณว่าควรจะต้องปล่อยสัญญาณไฟเท่าไหร่แต่ตามหลักการแล้วมันไม่ควรจะ
กั้นนานขนาดนั้นเพราะมันทำให้หางแถวยาวมากเกินไปค่ะโดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนเนี่ยตำรวจเขาจะมักจะคุมเองเป็นหลักอันนี้คุยยากเวลาคุยกับตำรวจทีไรเขาก็จะเน้นประสบการณ์ของเขาอะค่ะ ว่าเขาทำแบบเนี้ยมานานแล้วอะไรเงี้ยวิศวกรที่เขาดูแลเรื่องการออกแบบสัญญาณไฟเขาจะตั้งไว้ให้แต่ตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนได้คุยกันแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นัก เอาละครับตีกับตำรวจแล้วครับผมว่าไอการสอนวินัยจราจรเนี่ยมันน่าจะถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรแบบตั้งแต่เด็กอนุบาลอะไรอย่างนี้นะครับคือปลูกจิตสำนึกตั้งแต่เนิ่นๆกันไปเลยแบบนี้ได้ไหมครับอาจารย์จะบอกว่าไปเปลี่ยนที่จิตสำนึกเปลี่ยนไม่ได้หรอกไปทำให้บังคับใช้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รุนแรงแล้วก็เข้มข้นรับรองเดี๋ยวพฤติกรรมเปลี่ยนทันทีเพราะฉะนั้นการที่เราไปเปลี่ยนพฤติกรรมโดยอาศัยการรณรงค์การสร้างจิตสำนึกกันโอ้ยมันใช้เวลาเป็น10ปี20ปีเผลอ20ปียังสอนคนให้เปลี่ยนนิสัยไม่ได้เลยแต่ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายแป๊บเดียวอาทิตย์แรกทำได้ทันทีแล้วก็เป็นสิ่งที่บ้านเราตอนนี้ที่มันมีปัญหาค่อนข้างมากก็เนื่องจากว่าปัญหาอยู่ที่เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยพอเขาเอาจริงก็เป็นกันอย่างเงี้ยคือที่เขาปรับแพงเนี่ยเพราะเขาไม่อยากให้คุณทำอีกไงคนอื่นก็ต้องมาระวังอีกว่าจะมีมอไซค์ขับรถฝ่าไฟแดงมาหรือเปล่ามันก็เดือดร้อนชาวบ้านอีกตอนนี้ค่ะที่อาจารย์ทำงานวิจัยมาคือคนไทยหรือว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีทักษะเรื่องของการคาดการณ์ความเสี่ยงเหมือนเราขี่ไปบนรถบนท้องถนนโดยที่เราไม่คิดอะไรเลยไม่ได้แบบสังเกตวิเคราะห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นทำให้เราไม่ได้ระวังสิ่งพวกนี้ตามโรงเรียนสอนได้มหาลัยสอนได้องค์กรต่างๆพวกโรงงานอะไรอย่างเงี้ยสามารถสอนพนักงานได้เดี๋ยวนะอาจารย์สอนไงอ่ะคือแบบค่ายธรรมะเหรอที่เปิดคลิปแม่คลอดลูกให้ดูแต่อันนี้เป็นแบบคลิปอุบัติเหตุเหรอใช่เนี่ยแล้วเราไม่รู้เลยถ้าเราไม่เจอคลิปแบบนี้ในชีวิตประจำวันที่เราขับขี่แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยแบบนี้เราก็เคยทำแต่เราโชคดีเรารอดแต่ถ้าวันหนึ่งเราโชคร้ายเราอาจจะตายก็ได้แล้วใครขับมอเตอร์ไซค์มาอีกวะเนี่ยอ๋อไอ้มู่สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับเห็นเสื้อเขียวๆแบบนี้ไม่ได้ขับแก๊ปนะครับไอ้มู่เป็นน้องตัดต่อของออฟฟิศเรานะครับเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ขับไปกับวันละ64โลครับคือมู่เนี่ยเขาเป็นคนใช้มอเตอร์ไซค์ครับเราเลยมาฟังในมุมของคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์กันดีกว่าครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างจัดมาไอ้มู่ผมขับมาจากวงเวียนใหญ่พี่32โลนี่เดี๋ยวไม่เชื่อนี่ผมให้ดูนี่นี่32โลจากตรงนี่สี่แยกบ้านแขกใกล้ๆวงเวียนใหญ่ขึ้นมาพี่มอไซค์มันถูกพี่มันแบบมันขับแบบแซงขึ้นไปอย่างนี้ได้แบบไม่ต้องมันเสียเวลาแล้วมันนั่งรถยนต์อะไรเงี้ยผมซื้อคันนี้มา 7,000 กว่า 8,000 แล้วก็เอาขับมานี่แล้วแบบไม่กลัวอันตรายหรออุบัติเหตุอะไรเงี้ยมันเป็นราคาที่มันต้องจ่ายมันแบบคือให้ผมไปนั่ง BTS มันก็หมดไป100 กว่าบาท200อะไรเงี้ยไปกลับใช่ไหมผมนั่งนี่มาขับ3วันเติมน้ำมัน100คนแบบมู่มันก็มีเยอะนะครับที่จะเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าจะให้ไปใช้รถขนส่งสาธารณะบางทีก็ไม่สะดวกครับรอเป็นชั่วโมงกว่าจะมาคันนึงมอเตอร์ไซค์มันก็สะดวกรวดเร็วครับหรือว่าจะให้ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยตอนแรกจะได้ใช้20 บาทตอนนี้ขึ้นไป60 บาทอีกแล้วครับก็อย่างที่ไอ้มู่มันว่าครับน้ำมัน3วัน100มันก็ถูกกว่านี่คันนี้นี่ GD 110เจอมาก็สภาพนี้เลยดูไม่มีไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวขัดผมต้องเวลาผมขับผมต้องไอ้นี่เอามาแปะอย่างนี้แล้วมันก็จะอยู่นะแต่ตอนนี้มันไม่อยู่เปิดได้เนี่ยไฟเลี้ยวมันก็ยังใช้ได้อยู่เห็นไหมเหนื่อยแต่มันก็ต้องยอมพี่บอกว่าถ้าให้นั่งรถเมล์มันก็เสียเวลาเนาะผมคำนวณมาก็2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงออกจากบ้านก็ต้องออก7 โมงถึงจะมาทันเห็นไหมครับพอทางเลือกมันน้อยทางเลือกมันจำกัดมอไซค์มันก็เลยเป็นที่นิยมครับแล้วพอมอไซค์มันเป็นที่นิยมเนี่ยร้อยพ่อพันแม่พฤติกรรมการขับขี่มันก็แล้วแต่กันไปนะครับโอ้ยเสียงเฮียอะไรเนี่ยเสียงเบรกอย่างที่อาจารย์ว่านะครับถ้ากฎหมายมันเข้มงวดมันปรับจับจริงเนี่ยมันก็อาจจะแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเหล่านี้ได้นะครับในส่วนของคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เองก็อย่าลืมประเมินความเสี่ยงกันด้วยนะครับมองซ้ายมองขวานะครับช่วยการขับขี่ปลอดภัยครับหลังๆผมเป็นอะไรกับการขับขี่โอ้ยมาอีกแล้วแล้วก็ใครดูช่องเอเลียนแล้วนะครับผมอยากดูเถื่อนทราเวลตอนใหม่ถามกันมาเยอะนะฮะตอนที่4มาอีกไม่นานนี้รอบนี้เราไม่ได้ไปประเทศสงครามเราไปประเทศสหรัฐอเมริกาแต่เราไปล่าพายุกันไปสู่สงครามอีกแบบหนึ่ง
ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติครับผมดูกันได้ทางเดิน Channel เร็วๆนี้ฮะก็ขอบคุณพี่สิงห์มากนะครับที่ตอบรับภารกิจฝ่าสมรภูมินรกการขับขี่ในกรุงเทพมหานครกับเรานะครับสำหรับใครที่ไปดูคลิปล่าพายุนี้รบกวนถล่มคอมเมนต์นะครับว่าตามมาจากเอเลี่ยนครับตามมาจากเอเลี่ยนครับให้พวกผมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะตามไปไล่เช็คงานทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เมมเบอร์ชิพไว้กดซับให้หน่อยกดหน่อยกดซับเก่งมากเก่งมากมั้งใครกดลงไปแล้วนี่สุดยอด